ตามไม่ได้หรอ
พี่ตู่สวัสดียุงก่อนเหรอเอาผักไหนก่อนปีมวยมันกึ่งไหนจ่องสื่อเท่านี้ไงก็ไม่ได้มีที่กลึงไงอันนี้กึ่งกันไหนกลึงบ้านสีจันทร์ก็ไปกึ่งนู่นโอ้ใครขยันตื่นอย่างเอ้ยเลยเบาๆหน่อยอันนั้นน่ะสวัสดีไปยังพี่ตู่นะครับ ราตรีเป็ดสวัสดีอังพางเธอไม่ได้อยู่แล้วไอ้ยัยมีบางตัวลังจะไปอยู่หน้าห้องมีสวัสดีไปยังพี่แม็กหายหน้าหายตานะพี่แม็กเอาเคนมาเป่าที่วัดเดี๋ยวนี้วัดสลายเย็นก็คือนวลเพราะจะอันนู้ซีมอนปันดานะรถมันก็ผมดูก็ได้อะไรชอบเพลงขึ้นวันเพราะตัวจ้านะปิดไปมาไม่บอกไม่กล่าวกันเลยเดี๋ยวบนให้ทางพระทางน้อง
ให้แหบก่อน คือมวยว่ะ ย้อมมันไปก่อนคนดีอะไรว่าอะไรนะผมผิดว่าอะไร วนเวีย ฮะ คนจะปีกคนกระเมง เรื่องเวียเดี๋ยวอัดเสียงก่อนทำเสียงจากเขาเพลงหน่อย โอ้ มีเจ็ดติด เห็บมอง เพลงเมื่อกี้ สวัสดีไปยังครูเป๊กนะครับ สวัสดีจ้าโอ้ เอายัง1 2 3โอ้ หมดแรงหมดกัด เดี๋ยวเลย ทำไม เพลงอะไรcon giật quẩnอ่ะ ไหนคนอะไรตึงเยอะตึงเยอะ เวลาเขาgiật quẩnอ่ะเพลงอ่ะเอาชอบเสียงขัด เอาเพลงไงอ่ะเพลงไงเอายัง1 2ให้เพลงเดียวกันไหม โอ้เดี๋ยวกี่ ทำไมอย่าไปเดี๋ยว ทบทวนวิชาก่อนกีตาร์สะดุดตีหน่อยโมเบอร์ใช่ไหม นี่น้อยเพลงใหญ่หนึ่งโชก โอ้พี่คมเลยมีดอะไรครับ แห้งเนี่ยดำโอ้ยมือแห้งตะรื้อนั่นน่ะ น่า ก็มุมแห้ง
โอ้ไงใกล้ส่งมึงไง โอ้ยสวัสดีไปยังพ่อมาแม่ไม้ด้วยนะฮะ เอายัง อู้ลูกเป่าไม่โปรเหมือนเขา เอากับกดมันพอกับพอเสียงเรียกเขาไม่งานหรอกเอาละ1 2ยัง อาวันทุกโต เอาแถบยาวๆกัน โอ้แหบเท่าที่ได้ 1 2 3
สวัสดีไปยังจ่ากบครับจ่ากบอะไรอีกขอเพลงเดียว เพลงอะไร ส่วนที่กระแสง มันขึ้นยังไงเฮารีกระเส 5 มันขึ้นยังไงขึ้นหัวมาให้ดูก่อน เอาเวลาเขาตีก็คือไงก่อนลองเทสก่อน มันไปเพลงเรื่อยๆแล้วก็เปลี่ยนมา ก็นั่นเลยนึกว่าท่อนไหน ไม่รู้โอ้ยจับเลยเฮ้ยเคยได้เล่นงานศพนี่เอ๊ะ โอ้ยพี่น้องมารู้ว่า เอ๊ะไอ้โทรไหม อนุป้ายจะบา ปีมวยนิดนึงมันเด้อ1 2 3
ที่ไม่ออกหรอกมันต้องเวทีจริงเลยครับ โอ้ได้สอง เปิดเลอะโดนหมด ไอ้นั่นเกลโรดิน แค่มันซีโซนี่ ไม่จะเอาไว้ขึ้นเสียงที่เขา1 2อะไรวะลูกพี่วางจับกีตาร์นะ ใคร ไม่รู้ไหนโอ้พี่พลแท็กลูกพี่แล้วนี่แท็กเองฮัลโหลพี่พล มาสวัสดีก่อนนะ สวัสดีครับ ส่งให้ดึกมาเขากางเกงรอสายมันเขามีกระโหลงมีฉาบเนาะมึงเลย โน พรุ่งนี้ สวัสดีไปยังพี่เต้หวานเจี๊ยบครับเมื่อไหรจะแต่งพี่เต้หวานเจี๊ยบน่ะ พรุ่งนี้ ฮะพี่เต้สาวน่ะสาวโคกเขาน่ะ เอานี่ดีกว่าเนาะ มันต้องมีครบชุดมันถึงจะโปร เอาเดี๋ยวมาทีหลังได้เอาโทนเอาไว้เจ้าลูกฉาบดาอาทิตย์ต่อเถอะมันเหนื่อย นี่โทรไปเพราะเดี๋ยวเขาว่า โอ้ยเลยอุ๊ย เอาเลยครับ เดี๋ยวสวัสดีไปยัง
อ๋อมันมีกระดิ่งด้วย พระครูสุภัทรธรรมทรครับไม่เคยได้ไปเยี่ยมสักทีเลย ไปวันนี้แหละผู้จัดได้ครบชุดเนาะฉาบโทนหนึ่งสมุกปุงมังโทษตัวนะ ตัวลูกคือทาน ไอ้เบอร์หลวงพี่เนาะ นั่นแหละ คือพระครู เยี่ยม พระชื่อชายาทำอะไรหลวงพี่ ฮะ ชายาอะไร ทิตะวังโส พระครูที่จะวังสูง ยี่พระครู นี่นายนาคุดเขาทุ่งยังไม่ลุงพี่ลุงพี่มันมาทางนู้นได้ด้วยเนี่ยไม่จบกำลังเทศอยู่กันนี้ดังเอาอมตู้มือเอาเพลงนั่นนะที่เขาปลึงนั่นแดงพลุมนี่เหรอเนี่ยเงินอะไรนี่ฉันเรียกดึงเงินเดียวอ๋อเหรอ มันแตกมันเลยดังไงเห็นไหมตูดมันแตกนี่นะ นี่นะอุด ต้องเชื่อม เท่าไรนะ1,500จากไหนโอ้ ใช่คนขายกันไหน คุณว่าเขาไม่ส่งไงนะ หลอกลายไหม ฮะ หลอกลายไหม เขาก็คัดได้อย่างสะอาดของเขาเลยเนาะ ฮะ เขาก็คัดได้อย่างสะอาดเลย ไม่คุณเกอตอนมาน้องผีไปล้างเลยนะ อ๋อเหรอ แต่ว่าไม่ขั้นให้มันทองไม่ชอบเอาแบบนี้แหละครั้งดีนกชาวบ้านเขานอนนอนตอนนี้เราตื่นตอนไหนเตย อุ้ยพ่อ สวัสดีคนอะไรปากแดง แดงรู้ใหญ่ฮะอุ้ย วัดสลายเย็นครับเนี่ยถ้าถ่ายทางนี้สว่างจุดหลวงพี่หนูครับหลวงพี่หนู พระครูอะไรจะมาอุ้ยน้องเหมือนที่จะวังสูง พระครูทัพเทพ เวลาเทศครูหลวงพ่อเขาเรียกหลวงพี่ยังไงหลวงพ่อเรียกหลวงพี่ว่าอะไร พูดทีก็ต้องส่องเต็มเป็นนิน อ๋อเหรอแล้วเวลาพระครูธรรมะเรียกหลวงพี่นะ เขาก็เรียกเจ้าพระคุณเอาการเทศไง อ๋อเหรอเจ้าพระคุณ หลวงพี่ให้สักเพลงหนึ่งไม่มีแต่เสียง ลองหายเขา เอาจากน้อย จะเป่าเปียฟังเลย เป่าปีจน ดำจะไหล เอาไม้เนาะ เอาพี่เอาเร็ว ที่ลองเพลงอะไร ทำมหาชาติก็ได้ มหาชาติ ชาติอยากให้เขา
แหมหลวงพี่ผมไม่มาอีกนะ ไอ้เขา เพลงโคราชไกลจังเลยเลยให้พรเพลงโคราชอ่ะ มาเหนื่อยอ่อนแล้ว เฮ้ย กูไอ้เขา ปิดแล้วอ่ะ พี่จ้า วันนี้ก็ลาไปเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีนะฮะ ครับ